รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยหัวใจจะสลายเดี๋ยวจะไปเป็นโจรสลัดที่เกาะฟูกวกประเทศเวียดนามนะคะซึ่งไฟล์ของบางกอกแอร์เวย์เนี่ยมีบินไปฟูกวกก็วันละ1ไฟล์เท่านั้นนะคะแล้วก็จะมีวันเฉพาะด้วยแต่ว่าเราจะต้องรีบนิดนึงนะคะตอนนี้คือแวะมาที่ลาวส์ของบางกอกแอร์เวย์นิดนึงที่เป็น international แล้วก็แวะกินขนมอะไรอย่างเงี้ยนะคะวันนี้มาเร็วก็เลยมีเวลากรุบกริบอะไรอย่างนี้นิดนึงแล้วก็ต้องรีบเพื่อที่จะไปขึ้นเครื่องนะคะเพราะบางกอกเขาบินเป๊ะมากขนมก็อยากกินเครื่องก็ไม่อยากตกก็อากาศก็ไม่ต่างจากบ้านเรานึกถึงภาพจังหวัดที่อยู่ถัดไปจากจังหวัดตราดบ้านเรานี่เองนะคะก็คือเวียดนามแล้วมันถัดไปแค่นี้เพราะนั้นยังอยู่ในภูมิภาคเดียวกันเมื่อก่อนเนี่ยจะมาเที่ยวฟูกวกเนี่ยค่อนข้างยากนะคะเพราะว่าต้องบินไปลงโฮจิมินห์แล้วก็ต่อรถต่อเรืออะไรข้ามมาอีกทีนึงแต่เดี๋ยวนี้วิธีการมาฟูกวกง่ายขึ้นบางกอกแอร์เวย์บินตรงมาลงที่ฟูกวกเลยแล้วก็รอบนี้เนี่ยเราก็จะพักที่โรงแรมโนโวเทลค่ะซึ่งก็ง่ายอีกเพราะว่ามันจะมีรถบัสของโรงแรมนะคะรอรับตั้งแต่สนามบินแล้วก็ออกเป็นรอบใช้เวลาจากสนามบินเนี่ยถึงโรงแรมแค่14-15 นาทีแค่นั้นเองค่ะเช็คอินเสร็จเรียบร้อยนะคะที่โนโวเทลฟูกัวค่ะก็แบบชอบห้องที่นี่มากมันดูเป็นสัดส่วนนะคะมีความเป็นส่วนตัวมองไปเห็นวิวทะเลสวยงามอากาศดีแดดแบบไม่ร้อนแรงแสบผิวเกินไปนะคะแล้วในห้องก็โหเย็นสบายมีที่พักที่นั่งระเบียงก็มีที่นั่งข้างเตียงก็มีที่ชิล ห้องน้ำก็เซ็กซี่เสียดายอย่างเดียวว่ามาคนเดียวก็เลยแบบแม่เป็นที่ที่มันน่ารักมากนะคะมองออกไปแล้วก็น่าจะเติมเต็มพลังชีวิตให้เราได้เป็นอย่างดีถ้าเกิดว่าได้มาเที่ยวที่นี่แล้วก็พักที่นี่ด้วยนะคะฟูกัวเนี่ยมาไม่ยากนะก็บินบางกอกแอร์เวย์มาถึงเสร็จปุ๊บรถของโนโวเทลก็รอรับจากสนามบินมาถึงที่นี่เลยร่มก็เช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะเดี๋ยวจะเตรียมตัวพา
ไปเที่ยวฟูกัวกันค่ะมีจุดที่น่าสนใจมากมายทั่วทั้งเกาะเลยทีเดียวค่ะซื้อตั๋วอะไรเดี๋ยวตามไปดูนะคะรับรองว่าสวยเขาบอกว่า1คนเนี่ยซื้อตั๋วราคา300แล้วก็แบบเฮ้ย300อะไรวะอ๋อไม่ใช่300ต้องคูณพันนะคะก็คือเท่ากับว่า300,000นั่นเอง300,000ต่อคนตอนนี้นะคะส้มนั่งอยู่ที่เคเบิลคาร์ค่ะเป็นเคเบิลที่เห็น360องศาแบบข้ามทะเลเหมือนเราแบบบินอยู่เหนือผิวน้ำมากคุณผู้ชมมันแบบต้องมารู้สึกเองนะคะแล้วเคเบิลนี้เป็นเคเบิลที่ยาวที่สุดในโลกเพิ่งเปิดเมื่อเดือนเมษาปี61นี้เองนะคะแล้วก็เป็นเคเบิลที่ยาวประมาณ7,800 เมตรนะข้ามเมือง2เมืองนะคะก็คือเมืองอันทอยก็คือเมืองที่เราอยู่ตรงฟูกัวเนี่ยนะคะไปเมืองอ่อนถอมเนี่ยเขาก็จะแบบเอาเป็นว่ามันเป็นเคเบิลที่นอกจากสวยงามแล้วนะคือแบบนั่งกันสวยงามแล้วเนี่ยก็ยังมีแบบคนที่เขาข้ามไปข้ามมาทำงานทำอะไรกันด้วยเนี่ยนะคะแล้วเมื่อกี้เราก็จะผ่านเวิร์กที่เรือเขามาจอดหลบลมกันอะแบบเต็มไปหมดเลยอะแล้วมันดูแบบโอ้ยน่ารักอะมีเรือหลายๆแบบแล้วมีเรือแบบนี้ด้วยนะเรือโบราณแบบของเวียดนามเขาอะค่ะที่มันจะเป็นกลมๆสันๆน่ะเดี๋ยวจะลองไปดูเอาอันนี้ก่อนคือแบบขอเก็บความรู้สึกวันนี้นิดหนึ่งนะคะ เอาไม่รู้ว่าลงได้ก็ลงสิคะพอลงมาเอาไม่รู้ว่ามีรถมีก็ขึ้นสิคะพอมีพามาไหนพามาชายหาดไปงงกันต่อดีกว่าจะสนุกเฉยใครอยากจะพาคนรักมานั่งโอบไหล่มองพระอาทิตย์ตกดินไปยังท้องทะเลกว้างไกลราคาไม่แพง 300,000 เวียดนามดองก็คือจะประมาณ12 US ดอลลาร์ตีเป็นเงินไทยก็คือ413 ถึง 415 บาทแค่นั้น